ถึงโคโลนจนได้ถึงแล้วนะคะถึงแล้วฮัลโหลถึงโคโลนแล้วนะคะนี่คือกำลังออกจากที่พักวล็อกหนึ่งของเยอรมนีเอาเอาเป็นวล็อกหนึ่งแล้วกันวล็อกการเดินทางมาจนถึงโคโลนให้เป็นเรื่องเล่าวล็อกศูนย์แล้วกันเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปหาอะไรกินเนาะตั้งแต่เที่ยงเลยยังไม่ได้กินอะไรเลย นี่ข้างหน้าที่พักมีร้านพาสต้า ตรงนู้นเป็นซับเวย์แล้วก็ตรงนู้นข้างๆซับเวย์เป็นร้านอาหารตุรกี แล้วฝั่งขวาเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเรเวซิตี้เนาะ ก็คืออยู่ใจกลางเมือง อยู่ย่านมหาวิทยาลัยเลยดีกว่าน้องสาวบอก อยู่ย่านของ University of Cologne เลยน้องจักรยาน สกรีนอ่าฮะ Okay, yeah, can eat. What that is called? Kebab. It's döner. Doner. Yeah. Ah, but not the wrap one. Okay. It's this one with this, the spice and the red onion in Thailand is the main ingredient for lab. My dad favorite dish. Me too. เหมือนลาบเลยทุกคนเหมือนมาก ร้อนมาก ไม่ใช่อาหารนะอากาศ ร้อนมาก ตรงเนี้ยอันนี้จะเหมือนเคบับเข้าไปกลิ่นเหมือนลาบมากเลยอะกลิ่นเครื่องเทศดีมากเลยอะskip up just without the wrap right more or less ยิ่งกินก็ยิ่งเหมือนลาบเลยนะคะ โดยเฉพาะตรงเนี้ย แดงๆตรงเนี้ย คือแบบรสลาบชัดๆเลยอ่ะ อร่อยมาก อร่อยไหม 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 Mm. ใช่ เมดิเตอร์เรเนียนค่ะ ก็คือพวกสเปนโปรตุเกสอิตาลีไอ้พวกข้างล่างอะทะเลตรงนั้นก็คือเมดิเตอร์เรเนียนแต่ถ้าสแกนดิเนเวียก็จะเป็นแบบพวกข้างบนก็คือฟินแลนด์สวีเดนอะไรเงี้ยก็ทางด้านนู้นน่ะถ้าสแกนดินไม่สแกนสิยังไม่เคยไปสแกนนะคะขอโทษด้วยถ้าตรงเมดิเตอร์เรเนียนอะทางด้านข้างล่างอะประเทศที่ค่าของชีพแพงที่สุดก็คืออิตาลีสเปนกับโปรตุเกสนี่คือชิวๆเลยสบายคือตอนแรกกับเพื่อนอิตาลีอะบอกว่ามาสเปนแล้วแบบถูกนะเธอไปกินข้าวร้านอาหารกันเถอะทำนู่นทำนี่ถูกมากยิ่งพอไปลิสบอนนี่แบบเฮ้ยถูกอะไปกินข้าวนอกบ้านคือถูกมากทำกับข้าวกินเองคือพอๆกับพอกินกับนอกบ้านเลยอะไรเงี้ยถูกไม่แพงอาหารสดด้วยนางเป็นคนอิตาลีเราก็แบบในความคิดของเราอะสเปนกับโปรตุเกสกินข้าวข้างนอกอะประมาณ10-11เราก็คิดว่าแพงแล้วนะเพราะว่าเราทำกินเองมันได้ถูกกว่านั้น10-11เราอะอยู่ได้แบบเป็นสัปดาห์แล้วพอเราไปอิตาลีฉันเชื่อแหละว่าค่าของชีพอิตาลีแพงจริงเธอนักท่องเที่ยวอิตาลีเยอะมากโดยเฉพาะคนเมกายิ่งช่วงเนี้ยโควิดซาใช่ไหมแล้วก็เริ่มเปิดประเทศนักท่องเที่ยวเมกาเยอะมากได้ยินแต่สำเนียงเมกาคนพูดอังกฤษเต็มไปหมดคือก่อนหน้านี้แทบจะไม่ได้ยินคนพูดอังกฤษเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนเมกาเขาแบบคลั่งไคล้ในอิตาลีมากๆอยู่แล้วเราอิตาลีเชื่อเลยเป็นประเทศแห่งการท่องเที่ยวจริงๆมันมีอะไรจริงๆคือโรมันมีอะไรจริงๆเดี๋ยวไว้อัดบล็อกยังไม่ได้อัดแบบรีวิวฟีดแบ็กหลังโรมเลยปะเดี๋ยวจบวันนี้ของโคโลนแล้วกันพูดของโคโลนก็คือมีเท่านี้แหละเดี๋ยวให้ดูวิวดาดฟ้าที่บ้านนี่ดาดฟ้าที่โคโลนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มกว่า ตึกเราอยู่ชั้นที่36ตรงนี้มีทั้งหมด40ชั้น ตึกนี้เป็นตึกที่สูงที่สุดในละแวกนี้เนาะ เราจะไม่สังเกตเลยว่าจะไม่เห็นตึกสูงๆ แล้วก็ละแวกข้างล่างเขาบอกว่าเป็นโคโลนยูนิเวอร์ซิตี้ ยังไม่เคยไปเดินดูเลย เดี๋ยววันนี้จะไปเดินดู ถ้าเราสังเกตดีๆ มันจะแบบผังปังเมืองปังมากแม่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟา ตอนแรกมันเป็นมินิมอลสีขาวหมดเลย แต่เราเอาผ้าปูที่นอนตัวเองมาปูเพราะกลัวทำโซฟาเขาเปื้อน เพราะเรามาอยู่ Airbnb นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ ออกเสียงว่าอะไร Universität zu Köln อ๋อ Universität zu Köln อาจารย์พาเยอรมันเรามาเองนะคะ ใส่มาทำไมก็ไม่รู้นะคะ ใส่ไปงั้นแหละ เรารู้กันเองว่ามันคืออะไร
อยู่บน RX แล้วนะคะ ก็ช่วงนี้มันเป็น9ยูโรเนาะแบบก็คือ Regent ปกติอันเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณแบบ15 ถึง 20ยูโรคนเยอะมากไม่ใช่แค่คนเยอะอย่างเดียวนะ ทุกคนที่มาก็คือจะมาทั้งกระเป๋าทั้งจักรยานทำให้ทุกอย่างคือแออัดเยอะมากๆแม่ ถึงแล้วดูสะดอกพอบานโฮป Normally it's going to be so close ทุกคนอันนี้คือสถาปัตยกรรมรูปปั้นอะไรเอ่ยเขาต้องการบ่งบอกถึงอะไรเอ่ยอันนั้นคือเก้าอี้ that's a chair what is chair in Turkish Chair. Ah, that one is a chair. Yes, sandalye. sandalye Sandalye. table Masa. masa Masa. อันนี้คือสภาพอูบานนะคะอูบานที่ดูสนองอูบานไซส์79ก็ค่อนข้างเก่าเลยแหละอูบานสเตชันนะคะข้างในของดูสดอฟก็ดูสะอาดนะสะอาดมากเลยนี่คือแผนที่การเดินทางรถ Public สาธารณะ Public Transport อะของที่ดูสดอฟทั้งหมดเลยคือแบบปังมากแม่ อ๋อ the red and orange fire safely เรามาที่ดูสดอมนะคะ เรามาทัวร์สายไฟที่สถานีรถไฟนะคะ นี่คือทัวร์สายไฟค่ะไปเดินทัวร์กันให้หมดเลย If they sit there, they're gonna shoot. ก็คือการนกนะคะ ไม่ให้พวกนกต่างๆ บินมาแบบเกาะอยู่ตรงนั้น แล้วก็เดี๋ยวขี้ตกใส่หัวลงมาใส่คนข้างล่าง มาเจออะไรนะคะ Assassin's Creed Odyssey ใครที่ชอบแบบเรียนรู้เกี่ยวกับพวกประวัติศาสตร์หรือว่า mythology ก็เหมาะกับการเล่น พามันมาร้านเกม แล้วเราก็เรียนเกี่ยวกับเกมของเล่นเดี๋ยวจะไปของเล่นต่อ Yeah, taking with you. Oh yeah, you're trying to make the save. Open your eyes like this. นะเหมือนฝนก็จะตกเลยนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปย่านเมืองเก่าที่ออสโตมันดีมากทุกคน ขนมปังอันนี้กับเนี่ยทั้งหมดรวมกันตกไปที่ 1.6 เองอะ I want to see those sculpture first Very smart though. เดี๋ยว going You don't need your own bike, right? you have to have your own bike Hmm? you have to have your own bike No, it's not his bike. Another duck is here. A very big duck. บาดเจ็บนี้ไม่บาดไม่แคร์ค่ะ มาต่ออีนางเบิร์ดมาอีก Good job
คันตรงนี้นะคะ คือแบบดีมากอีเชคอะดีกว่าอีเบิร์ดเยอะมาก มีทั้งตรงนี้ให้เหมือนคันอื่นๆนั่นแหละ แต่ที่สำคัญเราประทับใจตรงที่เขาแบบมีไฟเลี้ยวให้ค่ะทุกคนเวลาเราจะเลี้ยวเนี่ยเราเปิดไฟมันก็จะกระพริบอ่ะอันนี้ไม่มันก็กระพริบให้เลยอ่ะดีมากมีกริ่งให้เราชอบเช็คมาก เลย So 15, 6 Bismarck. Have you heard about Bismarck? อ่ะ Friend referral or yeah friend refer 3 euro gives 3 euro? yeah Hard เด็ก stuff. น้อยก็คือเล่นน้ Aldi ำผูกกันจ้า Another Aldi สาวบอกว่าให้มาโกเอเชียที่ดูสดอฟนะคะ เพราะเป็นเมืองหลวงของเอเชียพูดเล่นเพราะคือมีของเยอะกว่าที่โกเอเชียที่โคโลนเนี่ยเห็นไหมสีเขียวๆเนี่ยลงไปเลยโกเอเชียข้างล่างซึ่งดูสดอฟอะเป็นเมืองหลวงของรัฐนอร์ทไลน์เวสต์ฟาเลนนะคะ นี่ก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้เลย น้องสาวบอกว่าก็เราเคยไปเดินที่โคโลนแล้วที่หนึ่งข้างในก็เหมือนของทั่วไปนั่นแหละไม่ถ่ายนะ ไปหาของละบ่ายอันนี้คือแทรมกลางเมืองนะคะปุ๋ยเร็วมากแม่โคตรดีอ่ะ ความเยอรมันคือแบบพวกขนส่งสาธารณะของเขาอ่ะตามเมืองต่างๆอะมันไปถึงหมดด้วย แต่ที่สำคัญคือที่นี่มันก็เป็นเมืองหลวงนั่นแหละเนาะของรัฐเนี่ย ทุกคนตอนนี้อยู่ดูสเซอร์ดอร์ฟรู้ไหมเจออะไร เจอคุมองค่ะ มีโรงเรียนติวเตอร์ มามีเดียมาร์ทนะคะ มาตามล่าหาสายให้คุณยาดาค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วแต่บางคนไปโฟกัสตรงนี้นะคะ เสาไฟต่างๆ การจัดการเป็นระเบียบเรียบร้อยมาก วินว่าไฟฟ้าก็เงี้ยเนาะทุกคนมันอธิบายยืดยาวมากแบบสายนี้ไปถึงนู่น แบบประทับใจมาก มันอธิบายยืดยาวมาก เราตอนแรกเราบอกว่าขอก่อนเดี๋ยวขออธิบายก่อนเดี๋ยวจำไม่ได้ ไม่หยุดอธิบายเพิ่มเดี๋ยวข้อมูลไม่ตรงฉันก็เลยทุกคนเราไม่ขออธิบายนะคะเพราะมันยืดยาวมากเอาเป็นว่าเนี่ยตรงเนี้ยสิ่งที่เราเห็นอยู่อะที่เขาทำอยู่เนี่ยมันเพื่อความปลอดภัยแบบ safety first มากๆเพื่อความปลอดภัยสุดๆเนาะแค่นี้แหละน่าประทับใจมากในเรื่องของตรงนี้ นั่นคือซูเปอร์มาร์เก็ตคาฟแลนด์นะคะ เราไม่ได้มามันนานมาก คือครั้งล่าสุดของพวกเรา2 คนก็คือที่บัลแกเรียก่อนที่เราจะจากบัลแกเรีย เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่เราไปใช้บริการที่บัลแกเรียบ่อยมาก Are you excited to go to Kaufland? Yeah. I really miss it. Go to Kaufland. I really miss Kaufland though. Oh my god. So, Yeah, the same one. มาถึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปก็คือเป็นอีกหนึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตที่เยอรมันนั่นแหละเดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คราคากันดีกว่าคาฟแลนด์ที่นี่ก็คือใหญ่มากใหญ่เหมือนเดิมที่คือปกติคาฟแลนด์จะต้องชอบสร้างใหญ่ๆอยู่แล้วไม่ค่อยสร้างเล็กๆแล้วคือกว่าจะเข้ามาถึงคาฟแลนด์นะคะ ข้างในข้างหน้าจะมีร้านอาหารตุรกีเยอะมากพวกร้านแบบ เหมือนร้านอาหารตามสั่งเราอะก็จะเป็นร้านตุรกีต่างๆขายอาหารแตกต่างกันไปมีสัญลักษณ์5 ร้านเต็มไปหมดเลยคาฟแลนด์ก็จะเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตคล้ายๆกับพวกบิ๊กซีแมคโครโลตัสนั่นแหละแต่เพราะความมันใหญ่ไงเราก็เลยอยากมาเหมือนวอลมาร์ทนั่นแหละเราก็เลยอยากมาแบบเทียบราคามาดูราคาว่า แต่ละประเทศแล้วก็แต่ละซูเปอร์มาร์เก็ตในประเทศเดียวกันด้วย อันไหนราคาถูกกว่าของชิ้นไหนราคารับได้หรืออันไหนมีโปรโมชั่นอะไรแบบเนี้ยก็คือเป็นสายซูเปอร์มาร์เก็ตทั้ง2 คนเดินเข้ามาก็หัวเราะกันอีกแล้วว่าก็คงจะมาใช้เวลาอยู่ในนี้อีก3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงกว่าจะได้ออกไปเมืองไหนทุกเมืองก็ต้องไปเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคนสิ่งที่ประทับใจคือโอวัลตินนะจ๊ะเจอโอวัลตินถูกกว่าอิตาลีมากแม่ถูกมากเลยอะ 4.95 แต่ได้เป็นแบบเนี้ยเลยอะกี่ร้อยกรัม500 กรัมเลยอะถูกมากๆคือเราอะก็กินเนสควิกได้นะแต่แบบมันก็ไม่เหมือนกันไงกินโอวัลตินมันได้ใจกว่าพอโซเจออีกอย่างหนึ่งคือมันน่ารักมากนมตาหมีนี่นมตาหมีเฮ้ยโคตรน่ารักเลยอ่ะเขาบอกว่าใส่สำหรับอะไรนะนมกาแฟซื้อไปลองดีกว่าคือทางบันไดเลื่อนขึ้นไปนะคะ มีตัวใส่ตัวอะไรนะห้องน้ำเต็มไปหมดเลยแล้วก็คือทำให้กลิ่นตรงเนี้ยเต็มไปด้วยกลิ่นของไอตัวนี้ไปหมดเลยแม่แต่มันก็ฉลาดดีนะเป็นการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ที่สุดเลยเมฆลอยคอยเขาเมื่อคืนฝนตกนะคะโคตรหนาวเลยอะหนาวมาก
ข้างล่างหนูจะเป็นแบบพระอาทิตย์ตกนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเราไปไหนคะ ไม่รู้ ขอชื่อครึ่งหน้า พาเราไปไหนคะ มนเชาม วนเชานะคะ จะออกจากบ้านตั้งแต่9 โมงเช้า ตอนนี้บ่ายโมงนะคะ ได้ออก ที่เคิร์นเฮาส์บันฮอฟถึงมวนเชาแล้วนะคะ ก็คือเมารถมากภูเขา ไป มีคนบอกว่าเพื่อนน้องบอกว่าเหมือนแม่กำปองก็ไปเดินดูตึกตรงนั้นเอาไป แต่คือระหว่างทางมา เมืองสวยมาก แต่ก็หลับ เพราะว่าภูเขา มึงเห็นด้วยเหรอว่ามึงเป็นยังไง ก็ก่อนจะหลับก็เห็นอยู่ว่าสวย แต่คือรถบัสนี่คือไม่ไหวเลยนะ motion sickness เล่นงานแบบสุด นี่นะคะ ถึงแล้ว เรามากับพนักงานเซลแมน เซลเกิร์ลขาเป็นบันๆเลยมาเป็นเดินหนักนะแล้วก็ใส่ส้นสูงมาเดินพื้นแบบนี้เห็นไหมกิ้งอ่ะ เดินไปก็กิ้งไป เดินไปก็กิ้งไป เขาบอกว่าความสวยต้องอดทนใช่ไหม ทุกคนมันฟิลแม่กำปองจริงๆอ่ะก็คือถนนแคบๆ เล็กๆ เดินชมดูบ้านดูเมือง ดูอะไรแบบนี้แค่นี้แหละ แต่มันก็คุ้มที่จะมานะคะ ใครว่างมาก็มาได้ เอ้ย Very มุ่นชง Moncha. ตรงไหนชื่อไหนคือคำว่ากุมาซา มันเป็น อ๋อ คาริตัส คนที่จะเรียนอาสา1 ปีนั่นน่ะเหรอ ไม่ได้เรียนทำงานค่ะ อ๋อ ใช่ทำงานอาสา1 ปีนั่นน่ะเหรอ ใช่จ้ะ คุณยาดอบอกว่าอันนี้คือสารากลางเมืองนะคะ ผิดถูกก็โทษมันนะคะ ช่อง เดา ช่องเดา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 เป็นช่องที่ไม่เคยพูดอะไรถูกเลยสักครั้ง เนี้ยยังไม่ได้ตัดต่อคลิปอิตาลีกำลังลังเลว่าจะตัดต่อตามความเป็นจริง หรือจะไปแก้คลิปว่าสิ่งที่พูดมามันผิด หรือว่าอัพแบบผิดไปก่อนแล้วก็หลังท้ายคลิปนั้นก็บอกว่าสิ่งที่พูดมาผิดอะไรแบบเนี้ยกำลังลังเลอยู่ว่าควรจะทำแบบไหน เก็บหน้า เป็นคนโง่ แต่แฟนก็บอกว่าก็อัพอันที่พูดผิดๆไปก่อนนั่นแหละ แล้วก็แก้ไขว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นแบบนี้ จะได้ให้เขาเรียนรู้จากสิ่งที่เราพูดผิดๆเขาอาจจะแบบจะจำได้มากขึ้น กูว่าไม่ใช่หรอก กูว่าเขาก็จะจำสิ่งที่กูพูดผิดๆไป เขาไม่ไปฟังสิ่งที่ถูกๆไง เหมือนไหม Welcome to Dragon Alley น่าจะใส่ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ธีมมา ได้เลยอะเดี๋ยตรงไหน เต็มตัวหรือครึ่งตัว เอาให้เห็นแค่ตรงนี้ไม่ต้องเห็นแม่ก็เห็นแค่ขา พร้อมยัง เก่งก็ยอมแพ้ได้แล้ว ยอมแพ้ยัง ไม่หนีอ่ะ ให้กูหนียังไง หมายถึงลุงอ่ะไม่หนี อ่ะลุงหนีแล้วเนี่ย ถ้าเราเดินปะ หนีแล้วอ่ะยอมแพ้ยัง ไม่เราเดินปะกูเบื่อแล้ว ยอมแพ้แล้วใช่ไหมหมายถึงลุงคนนี้ใช่ไหมเบื่ออยู่ข้างหัวมึงอ่ะเหลื่อมออกมาเลยนะมึง รูปที่มึงมีอ่ะ กูเบื่อมึงแล้วไป ยอมแพ้ละรูปอินสตาแกรมแต่งได้เลยอ่ะ ปากเป็นฟองน้ำหนองแน่เลยอ่ะเห็นไหมลวกปากตึมตะดึมตะดึมตะดึมตึมตะดึมตะดึมตะดึมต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 ะดึมตึมอีกคนมันอัดวิดีโออยู่มันก็จะด่าเรา ที่อิตาลีมันมีเยอะ นี่คือ Fountain Water ที่เราเจอที่เยอรมันที่แรกเลยนะคะ น้องบอกว่าไปถ่ายที่ไหนนะ น้ำเขียว น้ำเขียวเลยเหรอ น้ำที่ออกมาเขียวเหรอ เป็นการมาเรียกปานิเทมากน้องกบขี่กล้วยสวยผมแม่งโคตรเท่อะเท่มาก อันนี้กบเล่นสเก็ตกรีนโคตรเท่บาลานซ์ดีจัด ตัวนี้นั่งบนฝ่ามือ คือเท้าคือแบบใหญ่ขึ้น ตัวนี้ปิดกระจกตุ้มแล้วก็อีก2 ตัวนี่ตัวนี้ก็เท่ยืนมือเดียว ไม่เห็นอะไรเลย ไม่ล็อกหรอกไปโคนยังไม่ล็อกเลย
อยู่ดีๆก็มาโผล่ยูริชเอาแดงแล้วอีปอยร้านอยู่ตรงซิตี้เซ็นเตอร์เลยเหรอ อ๋อเดี๋ยวไปกินร้านอาหารไทยนะคะ ดูดินะนี่เหมือนน้ำ ปลาสดที่สุดให้สเปนกับอเมริกา อเมริกามันเขาขี้โกงอยู่แล้ว ไล It's so good. Can we? ได้กินชามะนาวแล้วนะคะทุกคน They used to put this vegetables and rice in China. gonna make a spoon and fork nicely. Like this. That is not nicely. Do you like it? Yeah, I like it. But now I have to walk all the way back to home. Cologne. Okay. Yeah, to burn the things I ate.วันนี้เราจะมาเที่ยวพาร์คกันนะคะ ทีมงานไม่เซ็นเซอร์หน้าด้วยนะ ฟ้องกูแล้วกันทีหลัง รอเล่น Yeah, right? If we have a bite, it would be nice, right? We keep walking. เจอแล้วค่ะน้ำตกห้วยแก้ว เจอแล้ว โอ้โหไหลเป็นทานเลยนะคะ ดูสิตอนนี้แหละเมื่อละเป็นพาร์คเล็กๆ ที่คนเขาก็แบบมานั่งพักผ่อนหย่อนใจ มันก็ไม่เล็กนะ หรอไม่เล็กหรอ ไม่เล็ก ไม่เดินด้วยไป ก็บอกว่าเล็กไปแล้วไปเถอะไป ไม่ได้รูปขับเท่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวล้มตอนถ่ายขี้เกียจจอดรอเฮ้ยเท่ว่ะ นี่พาร์ค Yeah, let's go. Go, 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 go. Go, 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 rock, go, go. ไฮไลท์มันอยู่ฝั่งนี้แหละ เดินไปทางนี้แหละ รอมีอะไรไฮไลท์ ก็เป็นแม่น้ำแล้วคนนั่งแล้วก็มีสัตว์ Baby swans. Yeah ร้องเพลง See on Five Little Dark Friends all one day นะ Quack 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 น้องไม่น่ารัก Yeah we should buy a badminton and try play hereเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปตรงเนินเขาโนนกันนะคะนำค่ะ เหมือนกับอยู่เชียงใหม่เลยนะคะ อ่างแก้วมอชอ วิวอ่างแก้วมอชอได้ไหม เอาไม่ตอบ อันนี้นะคะเรียกว่า curry burst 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 ช่างแม่งมัน ช่างมันเซนเซอร์อีก โอ้ยเบื่อมากเลยพูดแต่คำหยาบขี้เกียจเซนเซอร์ ถั่วคือไม่ได้มันเป็นหมู ขอชิมนะคะ เป็นหมูกับจลีนะคะ เป็นอาหารยอดฮิตของคนเยอรมัน อาหารพื้นเมืองโอเคไม่ยอดฮิตพื้นเมือง อร่อยอ่ะ อร่อยมากตอกรถ เฮ้ย1 นาทีเองอ่ะอ๋อเริ่มต้นทริปด้วยการวิ่งตั้งแต่เช้านะคะ วิ่งตั้งแต่ลงจากอูบานที่จากอพาร์ตเมนต์มาเขินฮาบานโฮฟก็วิ่งไปแพลตฟอร์ม พอมาถึงโคเบเลนส์ยืนรอรถทุกคนจะเข้าใจดีว่า เราไม่รู้ว่ามากี่ตู้ใช่ไหม อันนี้ก็มา3 ตู้แล้วเราไปยืนท้ายสุด ต้องวิ่งมา
ต้องถึงข้างหน้าเลยต้องรีบวิ่ง วิ่งอีกแล้ว ถ้าไม่วิ่งก็คือเข้าไม่ทันหนึ่ง และสองคือไม่มีที่นั่ง เนี่ยวิ่งมาขึ้นกันทุกคนเลยนะคะ โอ้โห ก็ยังคงคอนเซปต์ความแออัด9 ยูโรนี้อยู่นะคะ ถึงแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะคะ หลับยาวยาวเลย อันนั้นคือข้างบนนะคะ เห็นไหมเอ่ย เขาบอกว่าคือ Hercules นั่นแหละ Hercules กำลังแบกโลกไว้ทั้งใบ เหมือนเราเลย เราก็กำลังแบกโลกไว้ทั้งใบ เป็นเรือไพเรทนะคะ เรือไพเรท This is not the day for trying อันนี้ Turkish dessert นะคะ อันนี้คือผ้าสาลีนะคะอันนี้แหละสิ่งหนึ่งอยากจะบอกก็คืออูบานของแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ จะมีประกาศเป็นทั้งเยอรมันและภาษาอังกฤษ แต่ว่าที่โคโลนอูบานไม่มีประกาศเป็นภาษาอังกฤษเลย แล้วก็เอสบานด้วยในเขตรัฐไปเมืองอื่นใกล้ๆก็ไม่มีภาษาอังกฤษเลย แต่ว่าของแฟรงก์เฟิร์ตมีเป็นภาษาอังกฤษ แสดงว่ามันทำให้เห็นว่าเมืองไหนเขาใช้ภาษาอังกฤษกัน เพราะว่าน้องบอกว่าถ้าแบบเป็น English speaker ถ้าอยากหางานอะไรเงี้ยแล้วพูดเยอรมันไม่ได้ก็แนะนำแฟรงก์เฟิร์ตกับอังกฤษกับเบอร์ลินเนาะ ตรงนี้เนี่ยที่อยากให้ดูเนี่ย อันเนี้ยเอาสตัดคือย่านเมืองเก่าแล้วก็ไอตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าคือย่านอะไรเนาะอินเนสแต่เราจะให้สังเกตว่ามันเหมือนเป็นสแควร์ที่เขาแบบมากันเยอะ เนี่ยเราก็จะโคเวอร์ด้วยอันเนี้ยเห็นไหมกรีนแอเรียพวกต้นไม้ต่างๆแล้วแบบในสแควร์ตรงเนี้ยก็จะไม่ร้อนมากเย็นๆแต่ที่แฟรงก์เฟิร์ตโคแมนนะคะโคแมนออกเสียงไม่รู้จะถูกไหมพยายามแล้ว เขามีงานเทศกาลทุกคนเราก็เลยไม่ได้เห็นตึกแบบเพียวๆของตึกเนาะเราก็จะเป็นแบบพวกร้านต่างๆจากงานเทศกาลฤดูร้อนไป It's really hot you have to see my tight
People look at me. Why this girl wearing tie? In a song, Shama. ค่ะ You too have a nice day แวะมาเข้าห้องน้ำนะคะ Let's go let's go อันนี้ก็คือถนนในโคเบเลนส์เดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะไปร้านเอเชียก่อนแล้วเราจะพาไปดูโอทาวของโคเบเลนส์กันนะคะ มาเช็คตลาดเอเชียอีกแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เจอไวๆเดี๋ยวหาว่าเราจะกินอะไรได้บ้าง ร้านนี้ก็คือของชื่อร้านจะเป็นร้านเวียดนามนะคะหน้าภรรยาเป็นคนเวียดนามของคือหลักๆนี่คือแบบไทยกับเวียดนามทั้งนั้นเลยปลากระป๋องที่ชอบทุกอย่างชอบไปหมด อินโดมี Indonesia. รถไฟนะคะคนมาเยอะมาก แต่พอเดินเข้าเมืองมาแล้วคนน้อยมากเลยอะ The city is still quiet Chicken. Let's see fountain water Chicken A girl dancing with chicken It looks like chicken. It has lots of. กลางเมือง พร้อมทั้งขยะกลางเมืองอันนี้ก็คือย่านโอทาวนะคะ All Star กลับกลายเป็นว่าโอทาวคือก็เงียบนิดหนึ่งสู้ตรงโมเดิร์นทาวน์เมื่อกี้ที่มันมีห้าง2-3 ห้างไม่ได้นะคะ นี่คือแมพเดี๋ยวไปข้างแม่น้ำกันละกันเนาะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ Koblenz นะคะ โอทาวมาไปแฟรงก์เฟิร์ตก็เลยต้องมาต่อรถที่นี่นะคะ เราก็เลยไหนๆก็ต่อเราหยุดดู ซึ่งเราไปเที่ยว9ยูโรเนาะเมืองต่างๆ เราไม่ได้เที่ยวทั้งเมืองนะคะ เราหลักๆเราอ่ะจะไปดู Altstadt ก็คือโอทาวของแต่ละที่ก่อน เพื่อให้มันได้ความรู้สึกของเมืองนั้น เดี๋ยวไว้ถ้ามีงานทำมีงบที่มากกว่านี้ก็อาจจะค่อยๆอยู่ลิ้มรสบรรยากาศของเมืองนั้นเนาะแต่อันนี้ก็คือไปเพื่อให้รู้ว่าเมืองนั้นมีอะไรบรรยากาศเป็นยังไงแล้วก็เช็คโอทาวแล้วที่สำคัญคือเช็คซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตที่เนี่ยที่โคเบเลนส์นะคะจะราคาถูกกว่าที่โคโลนของบางอย่างเช่นน้ำมันที่โคโลนนี่คือจะแพงมากที่นี่จะถูกกว่าเยอะเลยน้ำมันทอดผักนะคะน้ำมันพืชน้ำมันนู่นน้ำมันนี่ขนมปังพอๆกันนมพอๆกันOkay, now you can go if you want. ฝาโลนะคะ It's so silent เงียบมาก peaceful and silent serene นะคะ Can you run to and run come here? On the bus. แล้วก็มาตรงข้างแม่น้ำ Stop. But we cannot see.
กี้ที่บอกคิโบคาเนาะข้างหลังคือบาซิลิกาอันนี้คือสเตชันนะคะของคิโบคาโอ้ยเท่มากนี่คิโบคาก็ขึ้นไปเลยขึ้นยาวไปเลยโว้โว้โอ้ยวิวด้านนู้นสวยมากแต่เสียใจอะกล้องฉันจับไม่ได้กล้องฉันจับได้เท่านี้ทุกคน ไปละเดี๋ยวเราตกบัสไปกันคือเสาไฟอะไม่มีสายอะแม่ถนนสวยงามตามากตอนนี้คืออยู่บนรถบัสของเมืองโคบเลนซ์นะคะซีเรียสมากตรวจทิเก็ตจริงจังมากถ้าซื้อตั๋วนายูโรก็ต้องโชว์มาคน2 คนเมื่อกี้ที่เราโชว์คือเราไม่ได้เตรียมตัวไว้เพราะแบบปกติไม่เคยมีใครตรวจเลยเราก็เลยแบบช้ามากทำให้ทุกคนรอเรา now run after taking video run อันนี้คือข้างในสถานีรถไฟโคบเลนซ์นะคะเดี๋ยวเราจะไปแพลตฟอร์ม 3 แล้วนี่ก็คือครบเห็นทุกอย่างเนาะนี่การที่อยู่ที่นี่ทุกคนก็จะต้องวิ่งนะคะรถไฟเลทบ้างช้าบ้างมาสุดคือเวลาต่างกันนะ3ตัวอย่างป้ายนี่คือ train station ทุกคน what time is it 5:30 p.m. ก็คือไม่ใช่5:30 p.m. 11:30 p.m. นะคะประทับใจมากๆWhere are we? Okay. We having a new job นะคะ ก็คือเก็บขวดขายนะคะ ขวดที่นี่นะคะ ถ้าเราจะเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้ จะมีราคา 25 เซนต์เดี๋ยวเราจะไปแลกเป็นเงิน ตอนนี้อยู่สถานีรถไฟที่แบบไม่ค่อยมีคน แล้วก็เดินเก็บขาย สถานีใหญ่ๆอ่ะ มีคนเก็บเยอะแล้ว เราก็เลยไม่ไป เราก็เลยมาเก็บที่สถานีเล็กๆ Can you open for me? It's mean information. Oh my god. Kirchen. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise. In Zügen gilt weiterhin die gesetzliche Maskenpflicht. ดูเหมือนสะอาดเนาะแต่ก็สกปรกแล้วก็กลิ่นแรงอยู่นะคะกลิ่นแรงมากแม่ Liebe Gäste. ตอนนี้อยู่บนสะพานที่มันไปแบบเดินมาสะพานข้ามของโคโลนอ่ะเราก็จะเห็นเคิร์นหน้าโดมเลยนะคะ แต่ทุกคนจะไม่เห็นอะไรนอกจากเราและเงาให้จินตนาการเนาะจินตนาการว่าเรากำลังเดินข้ามสะพานนั้นอยู่ ที่เขาเอาแม่กุญแจมาล็อกกันนี่ตอนนี้นะคะ วันนี้เราทำมิชชั่นเก็บกระป๋องขายใช่ปะมาถึงที่โคโนโดมกันแล้ว คนเก็บเยอะมาก บางคนลากรถแบบรถนั่นอะรถเข็นในซูเปอร์มาร์เก็ตอะบางคนก็คือแบกเป็นถุงเป้เป็นกระสอบเลย คือโฮมเลสทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนเก็บกันแบบเจ้าละวันเลย เราต้องระวังด้วยว่าแบบเขาจองพื้นที่อะไรงี้ไหม นี่ตู้ขวดบางทีมันก็อาจจะอยู่หน้าสุดหรือบางทีมันก็อาจจะอยู่ลึกๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้เดินหาเอาในแต่ละซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวเราจะให้โชว์เลยจัดการ do it is this correct way one more เห็นไหมมันก็ขึ้นไปแล้วว่าเราใส่ไปคือวางไปมันก็จะไหลส่งมันไปเลยso cool but it's so dusty
sorry okay next time when like can you make a wrong turn Yeah. the bottle oh no we don't have we have only can left Probably. Let me see. yeah ทำไม่ได้ We have คือ more. ถ้าเราใส่ผิดด้านนะคะโอเค make a wrong make a wrong It's wrong. ถ้าเราใส่แบบกลับด้านแบบนี้เห็นไหมมันจะบอกเราเลยว่าเอาออกมานะสลับด้านก็ต้องใส่ให้มันถูกด้านนี่มันก็จะพุ่งไปเลยบีบไปแล้วอันนี้ก็คือได้มาเสร็จแล้วก็เท่านี้ตอนนี้เราได้ไป11ขวดละ 2.5 ก็เท่านี้ละค่ะ Oh but if we have a glass we put down there we can earn more แล้วเราก็จะได้ออกมากดใส่เราก็จะได้ออกมาเป็นใบเสร็จแบบนี้ เราก็จะเอาไปเป็นในแบบวอเชอร์เป็นเงินซื้อของก็ได้ หรือว่าเราจะขอรับเป็นเงินสดเลยก็ได้ ที่เคาน์เตอร์นะคะ เสร็จแล้ว happy happy Yeah, definitely. we earn we work for only 2 hours นะ it shouldn't be more than that What is the sunflower? Blueberry? Bezuhari? Afghanistan. For this tree. King partners for our team. Feel ก็เอาแพรเขาก็ซื้อให้เด็กกันทั้งนั้นแหละ ไม่มีปูน กินอะไรเต็มกระเป๋าไปหมดเนี่ยผมชอบหมวกนี้มากเลยอะเป้กูแบบมันถูกใจ เท่าไหร่ 5 ยูโรเราจ่าย20ตรงรูปนี้กูสวยรูปนี้กูเหมือน ซื้อจากที่ไหน แต่มึงยังไม่เห็นจากเย็บผ้าไง กูยังไม่ได้โทรมาไงจากเย็บผ้าแต่กูรู้ว่ามันมีจากเย็บผ้า จะเอาไปเป็นรูป ผิดปะวะ ถูกปะก็พกกูไปกูมินนี่กลับแล้ว อาบน้ำไม่ทันตี 4 พรุ่งนี้ก็คือ ก็มือจับพริกเกาหลีแล้วเอาเพขี้มูกอ่ะ คุณโง่ แสบไปหมดแต่แม็กอะมันน่าแก่กว่าวัย มันน่ารักอย่าไปว่าเลย เ
I cannot. I need to clean all this. Even 3 hours is เชื่อ good. ถือไม่ได้ไม่เชื่อถือข้อมูลเล็กๆหรอก ผงคำข้าวมันไก่นะคะ Chicken fried set อันนี้จะมี dipping sauce น้ำจิ้มมี powder for soup แล้วก็ salt for rice. So first step, put the rice and chicken seasoning sauce mix. So I'll put this and mixed. Then they said mix well. Okay, mix well. Now how can we mix well? I forgot they said had to add water as well. Here, after adding water, mix well. Then add the chicken. So they said you can use a brace or a drum, yeah, a brace or a drum, but I use a wing. Then close the lid and cook it. That's it. So in my case, I think like I need to put the chicken under the water. I hope this is going to be well cooked as well. นี่นะคะเมื่อกี้เต็มมือเลยโดนกาวตาช้างเคลือบมือค่ะ เขาบอกว่าให้ใช้น้ำยาล้างมือหรืออะซิโทน แต่ก็ไม่มีถ้าไม่มีก็คือให้ล้างกับฮอตวอเตอร์ไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆแคะออกถ้ามันนุ่ม ก็คือเวิร์กนะเนี่ยใช้ฮอตวอเตอร์ล้างไปเรื่อยๆพอมันนุ่มก็ค่อยๆแคะออก เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้อืมมันคุยกับแฟนมาแล้ว Cheaper, right? PDF มีแน่ โค้งแล้วนี่ไง แล้วก็มีโค้งแล้วก็ไปจอดตรงนี้ น่าสดมาก แล้วก็จอดดูมาใช่ปะแล้วก็เปิดได้มันจะจอด ใกล้สุดใกล้สุด ข้างบนก็มีร้านแล้วก็โค้งไปตามน้ำ Remember the bridge?
ห็นไหม You can see they speak French. เอาบอกว่าเขาพูดฟอลซอ My sister know right but by the way it's cheaper than Germany เครื่องตรวจหวยนะคะ อันนี้เป็นคลิปของตัวเล่นหวยเนาะ นี่จะมีแบบ2ยูโรแบบ5ยูโรแบบ10ยูโร20ยูโรป๊าดกระดาษธรรมดานี่20 2ยูโรน้องดอกไม้ขูดอะไรมากมาย มีแบบลอตโต้หมุนยังไงอีกเนี่ย มีรูปหลายแบบมาก คือนอนมาทำอะไรอย่างกันเจ้า ขูดไปตรงไหนกันเจ้า มีเยอะมากเลยทุกคนเล่นอะไรดีเฮ้ยตรงนี้เท่ทำอะไรได้บ้างอะคือเยอะมาก แล้วตรงนี้มีเป็นลอตโต้ด้วย เป็นเลข เฮ้ย ปังมาก เล่นอะไรดีนะ เล่นอะไรดีนะ Where are they from then? Oh, Lord. So they are Duke of France.มาเพื่อแค่นี้แหละ อ่ะ ดูมานวัตกรรมน้องสาวกู ร้อนอ่ะ โกเยี่ยวมันเป็นตรงสะพานที่นารูโตะกับซาสึเกะทะเลาะกันมอนสเตอร์แปลว่าน้ำท่วมแปลว่าอะไร
คุณยายแก่ ชอบอะไรวนในจะอ้วกเลยเนี่ย มึงเพิ่ง939เอง ไม่มันวนแคบอะมันไม่ชอบอะไร Ruin the view of all. The video. How are you? Ah, this is a video. Okay, I'm fine. Do you feel I feel great. Come, let's show. here? So come, you sit here. You will push me down. Come, yeah. Enough, enough. I'll push you down. It's a video here. It's really hot. อ๋อ อีมึงไปร้องเพลงอะไรประกวดนะเทคกิ้งทูไหม เอาคอนเทนต์ให้กูเอาไป รูปนี้แปลว่าอะไร ป้ายเนี่ย คือลิปใหญ่มาก มาแล้วพ่อหนุ่มน้อย อะไรไม่เป็นไรยืดเลยอ่ะให้ตรงนั้นก็เอา จับได้เห็นคน จับก็จับ จับเด้อ อุ้ยน้ำพุห้าม fountain water ก็เป็นรักอะไรอย่างเงี้ย Interesting. No, it's interesting. Pescatore. นางเอกของช่อง โอ้ ขึ้นด้านโน้นก็ได้อะไม่ให้เข้าก็บอกว่าทับตัวถูกกฎหมายปะ This is the station, like when we go in the elevator, remember that? I saw like, this is, ออกมานั่งอะไรปะเนี่ยเก่ามาก Can you hold for me?ไปเลย คนเต็มเลย
and run 9 ยูโรให้เราบ้างอันนี้คือรถเปลี่ยนแพลตฟอร์มโดยที่แบบ ไม่มีการแจ้งการบอกในแอปการอะไรก็ไม่มีบอก โอ้ my god Meine Eltern haben mir direkt gesagt, hier, du bleibst nicht daheim. อยากได้หูฟังใหม่ เท่มากจักรยาน2 ชั้น ว้าว This is the train station in Wuppertal. It's new and clean than anywhere else. It's so modern. So once you're in the front of it, here is I think it's Alstead over there. It's like Old Town, and in the front of it is Primark and DM. My God. พอฉันคิดว่าแบบพรีมาร์กอะอยู่ในม1 มอะแบบมีแค่ป้ายแล้วว่าเป็นมนี้ทั้งมแต่ทั้งตึกนี้คือพรีมาร์กทั้งตึกเลยอะไอ้ปะนี่ไหมเลิศไปเช็คของหนึ่ง Hello I mean I like the stuff in DM and it will be in content of supermarket in Germany so this DM แล้วเราก็จะได้แบบพูดเกี่ยวกับว่าDM มีประเทศไหนบ้างไปค้นหามาทำสคริปต์ปิดเสียงอันนี้ให้หมดเลยแล้วก็บอกว่า DM ขายอะไรบ้าง ซึ่งที่สเปนโปรตุเกสอะไรพวกเนี้ยมันไม่มี DM ซึ่งแบบมันเป็นร้านที่เราชอบมาก แล้วก็ในสถานีอ่ะก็จะมีเรเวทูโกเนี่ยตรงเนี้ยดีมากเลยเนี่ยเบเกอรี่ยาวเลยตรงเนี้ยแล้วก็มีของพวกสลัดพวกอะไรเงี้ยก็คือทูโกจริงๆอ่ะซื้อกินได้แล้วตรงนู้นน่ะมีเคาน์เตอร์บาร์ตรงนั้นก็จะขายพวกน้ำขายเบเกอรี่เหมือนกันแต่ว่าน้ำกระป๋องน้ำขอบอะไรเงี้ยก็มีแล้วตรงขอบข้างๆอันนี้ไอศครีมโมจิแล้วตรงขอบข้างๆแบบเนี้ยขอบครึ่งสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยมีที่ให้นั่งกินด้วยนะคะโหยโคตรดีเลยอ่ะเมืองวูฟโคตรทาวน์คือแบบสุดยอด คิดถึงเครื่องทำน้ำส้มที่จะเป็นมาก You know, there's a really nice type of pastry, which isๆ It's moving Abi bir tane daha geliyor lan dur. Oğlum çok iyi lan. It's different. It's different with this SkyTrain in Thailand. You cannot see down there like this. It's not the SkyTrain like this. Oh, Media Markt. Cannot be seen.
แต่ใดๆคือต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีสแควร์ให้แบบผู้คนได้ออกมาเล่นมานั่งมาทำนู่นทำนี่กันเยอะมากเลยเนี่ยเห็นไหมก็คือต่อให้กลางวันเขาร้อนก็เหมือนร้อนพอๆกับเราเลยนะคะ40 องศาอะไรอย่างเงี้ยถึง38 40เขาก็มีกำแพงให้นั่งเอ้ยไม่ใช่กำแพงดิเป็นแบบมีลานมีอะไรอย่างเงี้ยให้ออกมาทำกิจกรรมก็มาตอนบ่ายเย็นๆแดดตกอย่างเงี้ยแดดเขาตกช้ากว่าเราอีกอะตั้ง5-6 โมงเย็นก็ยังไม่ตก ก็คือประมาณแบบ6 โมงเย็น1 ทุ่ม2 ทุ่มเลยเนี่ยเห็นไหมพระอาทิตย์ก็ยังไม่ตกเขาก็จะมาประมาณแบบเนี่ย1 ทุ่ม2 ทุ่มเลย So pretty. Can you see there was no the river anymore อยู่บนถนนแล้วนะคะแบบไม่มีแม่น้ำเราอะเนี่ยวิ่งบนถนนแล้ว Look so good. Cannot see anything. Dark or dark. Istanbul view.อยู่เยอรมันค่ะ ทุกคนจะเชื่อไหมว่าเราอยู่เยอรมันค่ะ อยู่เยอรมันค่ะ นี่วันนี้นะคะ เราไปทำความสะอาดบ้านมาในแอปพลิเคชัน Helping เขาให้ทำทุกอย่างเลยแม่4 ชั่วโมงทำทุกอย่างเช็ดบานเกล็ดเช็ดขอบหน้าต่างเช็ดนู่นเช็ดนี่ คือพื้นเขาสะอาดอยู่แล้วอะ่ะก็คือเหมือนคนอื่นที่เขามาทำมันทำดีอยู่แล้ว แต่มันอะไม่ยอมเก็บรายละเอียดพวกแบบหน้าต่างขอบหน้าต่างแล้วก็กระจกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องทำทั้งหมดเลยทั้งกระจกทุกที่ ก็หิวข้าวไม่มีอะไรทำไม่ต้องใช้เวลาจะนั่งคุยกับมึงเหรอไม่อยากนั่งคุยกับมึงอะก็เลยแบบอัดคลิปนั่นแหละเช็ดกระจกวันนี้เช็ดกระจก6 บานที่บ้านแล้วก็กระจกห้องน้ำอะขอบห้องน้ำอะเป็นกระจกหมดเลยเช็ดกระจกจนแบบมือระบินกระจกเช็ดทั้งหน้าทั้งหลังอะก็ทำ4 ชั่วโมงครึ่งราคาก็จริงๆจะได้90 ยูโรแต่ว่าเราค้นหางานจากแอปพลิเคชันก็จะหักค่าธรรมเนียมในแอปพลิเคชันไป30 ยูโรเราก็ได้60 ยูโรก็เยอะอยู่แหละ4 ชั่วโมงครึ่งได้60 ยูโรแต่เหนื่อยมากเหนื่อยจริงๆตอนนี้ก็เลยมาหาข้าวกินนะคะที่ประเทศไทยอยู่นั่งเครื่องบินมาลงที่จังหวัด101อย่างรวดเร็วส่วนคนนี้แต่งตัวเหมือนอยู่101มากๆเลยอุ้ยไม่เอาเดี๋ยวเซ็นเซอร์หน้าให้ในฉากนี้ถ้าไม่เอาแต่หน้าอื่นจะไม่เอาไม่เซ็นเซอร์ให้ไม่แต่ต้องเขียนให้คอนเซนต์นะให้แล้วคอนเซนต์นะ ไม่คอนเซ็ปต์ อ๋อมมากทำไมทำแบบเนี้ย กูจะเรียกทนาย คลิปกูไม่ได้เงินเลยสักกระแดงเดียวส่งมาอีกแล้วนี่ไง Camera eat later Yada eat first eat first ตึ
consent yes go no โอเค yes แล้วก็ขนมจีนยาดาบอกขนมจีนอร่อย ก็คือขนมจีนลิดเดิลนี่แหละเชื่อกูเด้อไม่จริงยาดาบอกว่าไม่จริง เราชิมก็ได้อะยาดาอุตส่าห์บอกเรา อืมคล้ายๆอร่อยไหม อร่อย ยาดา อ๋อ จ่าย แสบท้อง อันนี้เรียกว่า pork waterfall หมูน้ำตกนะคะ คิดดิ้งให้ยาดาชิม พี่บอกเข้าปากเร็ว มันกินความจุกล้องอ้วกให้หมดหอมหน้าตาดีมากเลยอะในกล้องเนี่ย มันหลอกมากเลยนะทุกคน อย่าไปเชื่อมกล้องนี่นะหน้าตา อร่อยปะเป็นยังไง แสดงว่าอร่อย Really? มันจะหมุนไปเรื่อยๆอุ๊ยอยากจ่ายเงินอ่ะ มันไม่ได้จ่ายเงินอ่ะ 2, 4, 5 people. Riding bicycle. Okay. So nice. คือดื่มนมชมพูที่ไม่มีอะไรแล้ว ฮัลโหล It's like a circle, a city. Pirates Library? Yes, of course. Hello. Today, Mr. John made apple for me. Just chop and peel. And now he is cooking pancake. Actually, it's like grapes with smell home. It smell หอมมาก and it smell หอมมาก Okay, that means good. Did you use egg? Yes, of course. Haha, you look so small here. Maybe. ที่บอนนะคะบอนเฮาบอนโฮฟ Oh my god. Hello, that guy. Hello. Where should we travel in Bonn? Konrad-Adenauer-Platz. Ausstieg in Fahrtrichtung links. It's we already passed Hilton. Looks like just a regular. Like a residential area. In the middle of nowhere again.เจอ another fountain water so dirty เงียบจังเลยอ่ะมันเงียบมากเลยอ่ะยาดาบอกว่าเมืองเหมือนเชียงคานเลยค่ะ ไม่เคยไปเชียงคานยาดาก็เลยบอกว่าก็มาเมืองนี้สิจะได้รู้ว่าเชียงคานเป็นยังไงเมืองมันเงียบมากแบบมันเงียบมากไม่มีอะไรเลยทางนี้ก็แบบเดินซ่อมรองเท้าไปเรื่อยๆโอ้โหเงียบจริงๆแม่สตรีทตรงข้างหน้าน่าจะเป็นซิตี้เซ็นเตอร์แต่เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเพื่อที่จะไปพาร์คนะคะไปพาร์คโอ้เด็กน้อยโอ้ Train's coming So?
มาที่ Symmetry there's no name ไม่ให้ดูชื่อนะคะ คือแค่นี้แหละเนาะไม่เอาดูเยอะไม่ดูเยอะไม่ดูเยอะ คือเขาวิ่งมา แม่เจ้าน้องกลัวมาก Came to นี่ก็คือมีบัวรดน้ำนะคะ แต่ว่าก็ deposit ฝากเงินหย่อนเงินก่อน แล้วก็ได้บัวรดน้ำเหมือนรถเข็นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละ ก็ใส่น้ำแล้วก็ไปรดน้ำแบบตรงที่ของสวนของตัวเองที่เรามาเยี่ยมญาติของเราแล้วมาไว้คืนแล้วก็ได้ deposit คืน มันก็ดีมันทำให้พวกเนี้ยอยู่อย่างสมบูรณ์แบบ เพราะว่าค่าที่เรา deposit อะแพงกว่าค่าบัวรดน้ำอีกมั้ง Then you can say Shubat. ชูบอต Yeah. ชูบอต Yeah, why you were not saying it? นิสานโกเมืองเงียบมากเลยนะคะแบบคือร้านทุกอย่างอะปิดหมดเลยเพราะว่าตอนนี้เป็นวันจันทร์ไม่ร้านทุกร้านหรอกส่วนมาก เพราะว่าตอนนี้เป็นวันจันทร์ส่วนมากเขาแบบจะเปิดเสาร์อาทิตย์ที่นี่เพราะเขาเป็นเมืองท่องเที่ยว แล้วเขาก็จะปิดวันจันทร์ไปละเดี๋ยวตกรถบาย I will show this on my video when every time you watch it you will miss it his place of work your village is look like this then you need to take me there say hi to your mom เป็นร้านเวียดนามนะคะเสื้อกันหนาวกูเองค่ะบอสาวสะอาดนะ Thank you Any receipt? really นี่ไอศครีม Okay. โคโลนยาเรากำลังจะไปช็อกโกแลตมิวเซียมนะคะ ตอนนี้คือตัวช็อกโกแลตมิวเซียมอะปิดไปแล้ว แต่ว่าข้างบนอะขึ้นไปชมวิวได้ฟรีไปกันเลย ก็คือข้ามสะพานอันนี้นะคะ แต่ว่ามันปิดปรับปรุงก็เลยเดินได้แค่ด้านเดียว You match with the color of the bridge. is chocolate museum kidding นี่เดินขึ้นไปทางนี้นะคะ นี่เข้ามาแล้วก็โอ้กอดนี่เห็นปะเดินขึ้นไปเลย It's not tired at all to go up here ฮัลโหลนี่ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ นี่ มีจุดชมวิวโอ้ go เราพายาดากลับคืนสู่บ้านนะคะอควาเรียมก็เธองงเงียฉันก็เลยไม่ปลุกข้ามอะไรออกอะจำมาแล้วเขาไม่เขาวางกระเป๋าไว้แบบนี้เลยอะตรงนี้ไม่ย้อน พามาอ่านต้นไม้เป็นวงกลมวงอีสconsent yes goยาดา เพื่อนตกอ่ะ นี่คือดีดูฟการ์เดนบอกว่าการ์เดนที่มีก Mostly ลิ่น from mountains. สวนมีกลิ่นต้องดมทุกต้นเลยนะคะ ดมค่ะ กลิ่น Lavender, แรงมาก lavender. แต่ละต้นทั้งหมดนี้ Yes, lavender. Lavender ฮาลา I love lavender. โอ้ยอ่ะไปแล้วอ่ะ บับเบิ้ลบี รักพ่อนะคะ รักพ่อ ประเทศนี้เขาจัดดอกไม้รักพ่อด้วยอ๋อม
ดาวเรืองเต็มไปหมดเลยแม่2个小时你是吗ชื่อมา 你是什么你是什么我不想说หุ่นแดหุ่นมึงอะไปวิ่งไปตรงกลางแล้วกลับออกมา ไม่ and can you go and walk มึงเอาดอกมันไปทำต้น Dan let's go stop Dan อ๋อมลั่นล้าวิ่งมาสิอ๋อมทำบ้าอะไรของมัน Probably some people try to hit. Ah, yes, bitter orange. Yeah, so it's. ที่จะขับสกูตเตอร์เหรอ ไม่เห็นเสร็จด้วยยกกล้อง consent yes เฮ้ยตอนนี้กูเคยอยากถูก มันเขียวสดจังสีค่ะ ไม่เกิดแบบนี้ใช่ไหมที่มึง กู ซื้อ ซื้อมา มา แล้วนี่แต่ว่าอีนี่เป็นคนเลี้ยงกูเลยนึกว่าเป็นของตัวเอง โลตูสผักตบชัวThe sky is not clear วันนี้ทั้งสองคนเลยนะครับ ไปทำงานทำความสะอาดบ้านมากัน ก็คือตายจ้า เอาแล้วแบบฉันไม่เคยทำความสะอาดมาเลยเหนื่อยมากแม่3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง แต่คือเรื่องเนี้ยมันคุ้มมากเราอยากจะพูดเรื่องค่าของชีพมากๆเลยคือแบบเราอะทำงาน1 ชั่วโมงเราได้เงินอยู่ที่14 ยูโรจริงๆมันจะเป็น17 ยูโรหรือ19 ยูโรก็ได้แล้วแต่เรทเราก็คือเรทเราอะเรา17 ยูโรแล้วก็หักภาษีไป3 ยูโรเราก็เลยได้14 ยูโรแล้วเราก็ไปซื้อXiaomi อะหูฟังอะ Xiaomi Buds Lite แบบรุ่น3อะก็ราคาอยู่ที่21 ยูโรก็คือเท่ากับว่าทำชั่วโมงครึ่งกว่าๆอะไรทำชั่วโมงกว่าๆก็จะซื้ออันนี้ได้แล้วซึ่งที่ไทยอะราคาอยู่ที่18 ยูโรประมาณ658 บาทอีรุ่นนั้นแต่ถ้าซื้อที่ไทยต้องทำงาน2 วันค่าแรงขั้นต่ำถึงซื้อได้เทียบกับค่าแรงขั้นต่ำเพราะว่าอะไรเพราะว่างานที่เราไปทำเนี่ยก็คือค่าแรงขั้นต่ำจริงๆพวกจ็อบอื่นๆอ่ะเขาได้ประมาณแบบ20 กว่ายูโรอ่ะ22 25 27แล้วแต่แล้วถ้าเราจะพูดว่าค่าที่พักที่นี่แพงอ่ะคือค่าที่พักถ้าเราหักจากเงินเดือนอ่ะค่าที่พักก็จะอยู่ที่แบบบางที่ก็ 40% ของเงินเดือนหรือ 50% ของเงินเดือนที่ไทยก็พอๆกันก็ 50% ของเงินเดือนแต่ค่าของชีพที่ไทยแพงซื้อของซื้ออะไรไม่ได้แล้วเราก็มาแฟรนไชส์ของแม่จีนนะคะโคเอเชียมีทุกเมืองจริงๆในเยอรมันเนี่ยเป็นร้านขายของเอเชียก็ข้างในก็ขายของเอเชียทั่วไปไม่มีอะไรต้องขายนะจ๊ะโกนลูดวิกเบโธเฟนโอ้ my god เด็กร้องไห้จ้าอันนี้คือ Wine Festival นะคะ ทุกคนมาดื่มไวน์กันทั้งนั้นเลย จะมีทั้งแบบยืนอย่างนี้ถือขวดเดินถือสายอะไรก็ได้ไปหมดเลยนะคะ Wine Festival ทุกคนคะอันนี้คือมีคนเอาหนังสือมาวางไว้หน้าร้านนะคะแบบวางไว้ข้างนอกหน้าบ้านแบบเนี้ยเห็นปะตรงเนี้ยเป็นข้างร้านอะไรเงี้ยแล้วก็วางไว้ข้างหน้าแบบเนี้ยหมายความว่าเขาอะแลกหนังสือหรือว่าเขาอะปล่อยหนังสือแล้วแต่เขาไม่อยากเอาทิ้งให้มันเป็นแบบเศษกระดาษเขาก็เอาวางไว้ให้สำหรับ
ใครที่เดินผ่านมาแล้วสนใจหนังสือที่เขาวางไว้ก็หยิบไปได้เลย เอาไปอ่านได้เลย หรือบางที่เขาจะมีเป็นตู้เลยนะคะ แบบเป็นของสาธารณะเอาไปวางไปแยกไปเปลี่ยนได้ Hello. Here we are in Cologne. Oh, it means you can charge. You can charge phone here. ไปวันนี้ไปทำงานนะคะ ที่ยุโรปก็มีแบบบริการซักผ้าแบบเหมือนกับที่โอโตริเรานะคะยี่ห้อแบบเนี้ยก็คือเยอะมากยาวไปนู่นเลย ยาวไปยาวเลยอะแล้วก็ปั่นร้อนมีไม่เยอะ แต่ว่าปั่นแห้งอย่างเงี้ยเยอะ ไปแย้วดูเซอร์ดอฟอาร์คาเดนนะคะ มีมีเดียมาร์ทมีมูลเลอร์มีอัลดี้แล้วก็มีห้องน้ำฟรีด้วยเนาะอันนี้ห้องน้ำฟรี แล้วก็สถานีรถไฟดูเซอร์ดอฟบิ๊กอยู่นี่ แล้วก็ตรงข้ามมันก็เป็นคาฟแลนด์แล้วก็มีรถสต็อปข้างหน้าตรงนี้ คือไม่มีที่ไหน แล้วมีแมคโดนัลด์คือไม่มีที่ไหนที่แบบเพียบพร้อมเท่าตรงนี้อีกแล้วอะทุกคน ฉันมาดูเซอร์ดอฟทีไรฉันต้องมาตรงนี้ทุกทีเลยชอบค่ะทั้งหมดกินเย็นตาโฟคือเขาทำเร็วอยู่แสดงว่าไม่มีไม่พบหนักอยู่บ้าน อันนี้คือยืนรอรถไฟมาเป็น20 นาทีแล้วนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะฮัลโหลนี่คือภาพต้อนรับหมูเศร้ามากไปแล้วรถไฟ unchecking unchecking เดียว football station คืออะไรอะ football stadium where is the word Dortmund searching for the word Dortmund no It's already here no I wanna see the word Dortmund in the station. เอาอีก เอาบักปัวหมูน้องไม่กดให้กูแล้วอ่ะเขาเป็นดาราให้กูได้So if I have a bite like this in Turkey I have to do like this right 1 ชั่วโมงในการมานี้ It's already closed Bollustium อันนี้คือที่จอดรถจักรยานสำหรับคนที่แบบมาดูบอลนะคะโหยาวไปถึงนู่นเลยแม่ เนี่ย เตรียมไว้ให้อย่างดีเลยจ้า น้องพึ่ง อ้าว เข้าไปกันเถอะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ป้ายบอกว่าปิดที่10อ๋อให้เขาได้ยูโรป้าเดี๋ยวเหรอ
เด็กน้อยมา ใช่ได้ไงน้องพึ่งน้องดีน้อยคอปที่เป็นแบบโค้ชของดามาเล่นฟีฟ่าฟรีนะคะ Not I'm charging sorry turn out I out หมด power bank มา I'm sorry สถานีที่ใกล้บูโรเชียดอร์ทมุนด์นะคะคือสะอาดมาก ไม่เหมือนเยอรมัน นี่ไม่ใช่เยอรมัน Okay, this nice. นั่งรถเลยค่ะ ไม่เหลือใครเลยค่ะ นั่งรถเลย nobody's around นั่งรถไฟเลยอ่ะแม่ ก็คือนั่งเลยสถานีสุดท้ายอ่ะ หลับ จริง ๆ จะต้องลงก็คือหลับ แล้วรู้ตื่น เพราะว่ามีคนเคาะประตู ตื่นทั้ง3 คนเลย ออกไม่หายก็ดีแล้ว ไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อันนี้คือแบบเป็นแป้นกดแล้วก็มีเสียงเป็นซาวด์เรากำลังค้นหาว่าอันนี้คือโดเลแต่2 ทรงเนี้ยมีกับซอนอ่ะมันไม่ดัง คุณผู้ชายก็เลยกำลังหาโน้ตว่าจะเล่นเพลงอะไรได้ เล่นไม่ได้ no cannot So, with only หมูมันจะมีที่สวยอยู่ ได้ กลับมาอีกแล้วแต่รอบนี้ไม่เหมือนเดิมคือ มืดฟ้ามัวดินแต่เคเบิลคาร์เวิร์กค่ะ งงมาก to work ตอนนี้นะคะ พาหมูมาขึ้น Space Mountain แล้ว ไปกลับแล้ว ไม่ต้องไปดิสนีย์ไม่ต้องไปสวนสนุกแล้วนะ Hello Hello ก็คือเขาบอกว่า Yeah we'll talk about that later มันเล่นเครื่องเล่น เฮ้ยเสี่ยวดี Maybe it's going to be too heavy here. Honey, you should go over there. Oh. Oh, that's so nice. Is this covering? Because it's normally like even though it's not scripted, it's also discount to 40. It's 40.
ลานกว้างๆแต่ว่าจริงๆอ่ะมันมีปราสาทอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่าปราสาทมิวเซียมอ่ะปิดแล้วตอนนี้นะคะ สวยอ่ะ ถ้าใส่ชุดสีชมพูสีแดงมาสีม่วงก็คือเข้า ตีเลยตีเลย Another toilet. people เราเข้ามาข้างในอะไรก็ไม่รู้นะคะ เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย สวัสดีโจสวัสดีโจไม่มีคอนเทนต์อะไรเลย คนไร้บ้านเนี่ยก็ยังเป็นคนไร้บ้านที่แท้จริง อุ๊ย ไม่น่าพูดเลยอ่ะ เป็นจริงหมดทั้ง3คนเลย โดนไล่ออกไม่มีหอกันทั้ง3คนเลยนะคะ เป็นไร้บ้านอู้เทศกาลอะไรอะคอนเสิร์ตทำไมคอนเสิร์ตคลาสสิคอลมิวสิกเดินทะลุจากตรงนั้นมานะคะหมุนมาเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นด้านนี้เป็นจุดชมวิวเดี๋ยวเราไปดูวิวแม่น้ำกันว้าวกดอันนี้แล้วลงเรานั่งอันนั้นมานะคะ ราคาก็จะมีทั้งแบบมาทางเดียว หรือว่ามาทางไปและกลับ ถ้ามาขาเดียวก็ราคาจะอยู่ที่ 12.50 ถ้าไม่มีส่วนลดใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเป็นนักเรียนก็จะอยู่ที่6 ยูโร ส่วนถ้ามาทั้งไปและกลับราคาปกติจะอยู่ที่ 17.90 แต่ถ้าเป็นนักเรียนจะอยู่ที่8 ยูโรTo the left. This is left. Where is Moo? Come. Don't move. Ah! โอ้ยดีอ่ะ But the sure thing is she already paid for Airbnb. Oh, yeah, for sure. ไม่มีฝน nobody. Wow. It's absolutely burnt. Landing. Walk. ดาราต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ No Walker Oh no อีก26 นาทีเลยอ่ะหมู กูไม่เน้นภาคอย่างนี้ละพี่จะไม่ภาคเอาเองเขาเลือกจับเลือกอะไรได้ไหมเดินเข้าไป
หันหลังมาตีม อันนี้ยังไม่ใช่สวนสนุกตีมไปเที่ยววันนี้ ไม่เข้าไปเลย พูดก็ได้เดี๋ยวจำไม่ได้ คือเมื่อกี้ลงมาถ้าขึ้นรถบัสก็คือไปถึงเลยโดยตรง แต่ว่าถ้าไม่อยากเสีย3 ยูโรในตอนนั้นก็ต้องเสียหรอปะคือตอนนี้มันมี9 ยูโรเนาะเราก็เลยไม่อยากเสีย3 ยูโรแยกเราก็เลยจะเดินเพื่อไปขึ้นรถบัสของรัฐบาลเนี่ยเดินผ่านเมืองคือน่ารักมาก ทั้งเมืองทั้งอะไรนะต้นไม้ต่างๆ ตกแต่งประสาทโอ้ยน่ารักเวอร์นี่คือซิตี้เซ็นเตอร์ที่เดินผ่านไม่ต้องซื้อรถเป็นของตัวเอง อะไรนะ อะไรนะ ไม่ได้ยิน ไปชวนสนุกอุ้ยมือสั่น ไม่ได้ไง ตื่นเต้นไหม นั่นเหรอ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น เราเสียงดัง แล้วก็มีโรงแรมอยู่ใกล้ๆ โรงแรมของแฟนตาเซียแลนด์เองเลย เป็นชาลีเลโรงงานช็อกโกแลต ใช่เขาว่าชาเลสเดาใช่ไหม เดาได้แหละ เอามาเร็วเล่นอันนี้ก่อนเลยปะ ไปเล่นของเด็กเล็กและน้อยก่อนเลยน้อย คือตอนอยู่ดิสนีย์ไม่ได้เก็บของเด็กน้อยเลยนะ ไปเก็บอันน้อยก่อนแล้วก็อันที่เวลารอน้อยโอ้ยได้ดนตรีของธีมพาร์คก็คือแบบ แต่งตัวเป็นผู้ใหญ่ที่มาทำ ตื่น งาน เต้น แต่มาดิ ฮัลโหล ตอนนี้นะคะจะเริ่มเครื่องเล่นที่เล็กสุดคืออันนี้ แล้วเพราะว่าเราจะดูแมปบนอันนี้นะคะ เราจะใช้เวลา เราจะไม่อยากนั่งเฉยๆในการดูแมป เราจะดูแบบบนอันนี้ ยังไงวะ คือทุกคนเครื่องเล่นมันเด็กหน่อยวะเนี่ย อีฉันเกือบเข้าไม่ได้ เข้ามาแล้วก็อะไรนะรัดเข็มขัดไม่ได้ พนักงานต้องรัดเข็มขัดให้ แล้วคือมันไม่ได้หมุนตลอดนะ มันหมุนแล้วมันหยุดเพราะว่าทุกคนต้องขึ้นต้องลงต้องขึ้นต้องลง ถ่ายดูเลยลองขึ้นชั้น 2ของดี ต้องร้องให้ถึงจะได้ลง ตอนนี้มันหมุนวนๆอ่ะ วน3 รอบต้องอยากลงแล้วว่าปวดหัวโคงเคงอยากได้ยินไหมกูไม่ได้เล่นเครื่องเล่นนี้ที่ดิสนีย์ไม่มีรูปสวยๆด้วย อายโยกอายหมูโยก ไปอีกรอบ ตอนนี้ฝนตกรินๆก็คือฝนตกปล่อยๆก็ยังไม่หยุดนะคะอันนี้คือที่นั่งรอเว้ยล่วงหน้าแบบหลายเดือนแล้ว เดี๋ยวความรู้สึกมันหายไปความรู้สึกอะไรวะ มันไม่เหมือนกันอันนั้นมันเมื่อหลายปีที่แล้วผมกล้าทุกอย่างเลยนะ นี่ หายไปแล้วคือมันหายหมดเลย ใช่ ไอซิโกสีไม่ได้ ชอบ มึงรับกระเป๋าไหม กระเป๋าวางไว้ข้างล่างก็ได้ อ้าวจบแล้ว ยังไม่ทันได้ถ่ายอะไรเลยจบ
ตัดสินใจไปซิงเกิลไรด์นะคะ ถ้าไปแบบครอบครัวต้องรอ 45 นาที เดี๋ยวเล่นซิงเกิลก่อนถ้าชอบก็เดี๋ยวอีกรอบด้วยกัน เนี่ย ไม่เคยเล่น โอ้โห มืดมาก ไม่เคยเล่นด้วยกันเลยตั้งแต่ดิสนีย์หรือว่ายูนิเวอร์แซลเนี่ยซิงเกิลไลน์แบบไม่มีคนเลย ไม่มีใครมาอยู่ซิงเกิลไลน์เลย ยาวมีหลายรถอยู่ปล่อยใจแล้วเราก็จะปล่อยใจไปกับอะไรไปกับความเร็วแฮกริดมันเล่นเรื่องราวมันมีหยุดให้เราหายใจไง ชอบตรงพวกนั้นอะตอนนี้เป็นเจ้าหนูหลงทางนะคะ หาไปเครื่องเล่นไม่เจอ ขึ้นมาที่รอยาววนไปเลย10 รอบ เสียงไม่น่าเสียงยังมีอยู่เมื่อกี้ไปเล่นทารอนมา แย่มาก แย่ในที่นี้คือเครื่องเล่นอ่ะ ดีมากดีเกินไปแล้วมันแย่สำหรับฉันไม่น่ารอด เดี๋ยวต่อไปจะไปเล่นอันนี้นะคะ เป็น Mystery Castle แบบห้องน้ำอยู่ตรงนี้ อันนี้คือเดินไป Mystery Castle นะคะมูกระเป๋าเปิดทั้งกระเป๋าเลยอ่ะ ก็ธีมดีเดินไปต่อคิวธีมได้ดีมาก แค่เนี้ยหมายถึงว่าเราอัดแค่นี้นะเธอ Mystery Castle ปราสาทมีสิงอีกแล้วเหรอ ไม่ใช่ฮันเต็ดแล้วต่อไปกูต้องไปเล่นผี2 อันต่อกันนะ Brauchen denn das, was euch unerwartet gegenüber all euren Vorstellungen? อันนั้นเป็นซูวิเนียร์ใช่อันนั้นอะซูวิเนียร์แต่ของกินอะก็อันนี้กับอันนี้สแน็คช้ามากตรงนั้นได้อยู่ชิวๆกินข้าว2.9 ค่าซอสแยกนะคะ 0.4 ไม่เล่นถ่ายแบงค์แมมบ้าไม่ไหว สภาพหลังเล่นแบ็คมาม่าเสร็จ รอดปลอดภัย อีหมูคือรอดปลอดภัยเนี่ยคือไม่ไหวแล้วอ่ะไม่รอดก็คือจะทำกลับมาตรงกลางพาร์คแล้วนะคะเหมือนโผล่เดินทะลุอุโมงค์เมื่อกี้ก็มาโผล่ที่นี่ก็คืออลังหมายถึงแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนะยังถ่ายรูปวิวนี่ตู้นี่คือสภาพหลังออกจากฟลายหมูโอ้ยมันดีมากอ่ะแต่คือปวดหัวมากเลยตอนนี้เวียนหัวมากเลยอ่ะคนมันตรงนี้เราจะเป็นใครแต่มันดีมากมันดีมากๆมันดีมาก
คนเราได้ช็อกโกอนานัสช็อกโกแลตพาช็อกโกแลตพายแอปเปิลนะคะ นี่อย่างงี้โอ้โห ไม่เคลือบด้านนี้ด้วยนะคะเคลือบด้านนี้ตกเสียดายเราลองเทปดีมากมาถ่ายเลยละยานมาหยุดได้แล้วนี่กูปรับตั้งนานเลยปรับยังไง เป็นบีบีอ๋อ ให้มันเป็นแบบนั้นไปเลยเนาะสีมันก็จะสดขึ้นไม่เป็นไร วิดีโอ หน้าตาคนหลังอ้วกเป็นไงบ้าง กลับแล้ว ดีแล้วดีไหมให้เท่าไหร่เต็ม 5 เต็ม 5 ก็ให้ 5 นะทุกเครื่องเล่นที่เล่นดีเนาะการตกแต่งเป็นยังไงนะ การตกแต่งก็ดูดีมีความตั้งใจ เครื่องเล่น แต่แล้วแต่เลนนะ แล้วเครื่องเล่นอ่ะคือแบบซับซ้อนดีมากที่เป็นแอคชั่น ขึ้นชื่อสมประเทศวิศวะแล้วแหละ ไปพบตัวเองได้ในช่องกูเป็นความทรงจำวันนี้ยาดาเกือบจะไม่รอดแล้วนะคะ ต้องแบกพยุงมันเดินมานะคะ อย่าถ่ายสิปลดกางเกงอยู่ไม่เคยโฟกัสใด มีสีเมดแดงแต่ก็ขอให้อร่อยนะคะแกงร้านอาหารเกาหลี เป็นชายอันนี้ถุงมือนะคะใช้นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วโป้งนิ้วชี้ถุงมือให้เท่านี้นะคะแบบ ๆนิ้วโป้งในกลางทำไม อะไรนะโลกร้อนโลกร้อนโลกร้อน It's global warming so this the global one ไหนโชว์ไหนโชว์ซิ practical ไหม practical แค่ไหน นี่จะเป็นแบบเผ็ด ได้ไม่ได้กินสักทีโชว์ให้ดูหน่อย practical อยู่ได้ มาเทศกาลวายชื่อเสื้อดอกนะคะโยเราไม่มาลงไปเก็บลูกบอลให้น่ารักอ่ะหรือว่าเขาโยนแต่เขาโยนแถมไม่โยนอ่ะตรงนั้นแหละไอ้ตรงลานเนินนั่นแหละไปนอนถ่ายรูปบันไดนกอะไรอ่ะโอ้โหสวัสดีค่ะกับรายบ้าน EP 2 จริงๆ เรื่องจริงเรื่องนี้ literally จริงเลยรายบ้านที่แท้จริง ก็หาหอที่ตุรกี ยังไม่มีหอที่เยอะและโดนหอฮังการีนะคะ ต้องหาหอ3 ที่เลยรายบ้านตอนนี้รายบ้านกันจริงๆ ไม่มีหอเป็นที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง พร้อมโดนเทได้ทุกเมื่อก็คือต้องซื้อเต็นท์รอแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งที่ซูดเกิดมา เป็นจริงเป็นจังไหมไปทางซ้ายนะคะ ไปทางซ้ายว่าแกถึงได้นั่งดูอะไรอย่างนี้ทางซ้ายทางเดียวเหมาะสำหรับคนที่อยากกินมะม่วงนะคะ ไม่มีนะผมว่าถ้าเยอะเท่าซอนบิ๊ก คงตรง ใช่สุด มันอัดกันจนแบบออกมาไม่ได้แล้วทุกคนก็ไม่ยอมออกด้วยนะรถอัดกันมากเลยทุกคนมันอัดกันแบบทุกคนก็คือไม่ยอมออกมาเลยเนี่ยมันพยายามอัดกันนะเนี่ยสมน้ำหน้าเขาเผื่อคันนี้ขอให้ลงนะคะสถานีข้างหน้า ถ้า
คันนี้ก็คือแบบว่าจบ อันเนี้ยค่ะ เรารอคันเนี้ยค่ะ ที่มันเลทมา1 ชั่วโมงอ่ะแล้วก็ไปคืนเหมือนกันทุกคนก็คือโล่งเลยตรงนี้หายไปหมดแล้วแต่ว่าเราต้องได้ขึ้นแล้วล่ะโมอินโคโลนนะคะ อันนี้คือสะพานนะคะ สะพานกิมมิคของโคโลนเลย เราข้ามประมาณ3-4 รอบแล้วใช่ไหมสวยทริปนี้อะไรนะ walking date ไอ้ก็เป็น running date บ๊ายบายทริปวิ่งสู้ฟัดที่แท้จริงไปแล้วทุกคนอันนี้คือไฟลท์ที่เทอร์มินอล1สนามบินบอนโคโลนนะคะ ชื่อเมืองมีแต่ตุรกีนะจากสโคเปไม่ใช่บูดาเปสต์ก็ไม่ใช่ บาร์เซโลนาไม่ใช่ มิลานโนไม่ใช่นั่นหรอเริ่มจากอิชเมียอันทาเลียอิชเมียอิสตันบูลซาบิฮาอันทาลาเอเกเลโอเคเอเลซิกเอโร İzmir. ยาวเลยค่ะ ยาวเลยค่ะ ตุรกีเลย move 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 Say hospital. the bird No, the bird. Soon. No, but the bird here. The bird. The fat bird. It's not a. It looks like an airplane. A big. goodbye I both like and hate you here why is it so hard to search for an apartment bye bye ไปละคือสภาพสาธุยาดาแม่งตกเครื่อง ทุกคน มันมีผัดกะเพรา This is holy basil that I cook for you but this is veggie เฮ้ยผัดกะเพรา 3.19 ยูโรเมตรเฮ้ยเชื่อได้ปะวะของเลเว่นะคะ อันนี้เราอยู่เลเว่ที่สนามบินโคโลนเนาะคือแนนบอลตอนนี้เที่ยงคืนแล้วเลเว่ก็ยังไม่ปิด และเลเว่เนี้ยเราเคยมาเดินเราครั้งหนึ่งตอนเรามาส่งเพื่อน แนะนำเลยราคาเท่ากับเลเว่ข้างนอกเลยนะคะ ไม่ได้ชาร์จราคาสนามบินขึ้นเลย เป็นอันที่ยังไม่ได้เช็คอินเข้าเกตนะแล้วก็ใหญ่กว่าเลเว่ซิตี้ต่างๆเนาะค่อนข้างใหญ่พอตัวเลยนะคะ ใครที่อยู่โคโลนอะไรอย่างเงี้ยวันอาทิตย์ถ้าแบบอะไรปิดแล้ว ไม่อยากไปอะไรนะเลเว่ซิตี้หรือเลเว่จูโกที่สถานีรถไฟก็มาที่นี่ได้ใหญ่มากที่สนามบิน ใหญ่จริงๆมีทุกอย่างแม่มีของสดซื้อที่สนามบินได้ เดี๋ยวเราจะลองผัดกะเพราแล้วกัน มีเครื่องบีบ orange juice นี่ก็มี orange juice นะคะ orange juice นะทุกคนน่ะคือแบบไม่ได้เห็นมันนานมาก from Spain and Portugal ไม่ได้เห็นมันนานมากๆแล้ว เดี๋ยวเข้าไปซื้อผัดกะเพราดีกว่า เข้ามาข้างในนี้เราก็จะมี boarding control อีกนะคะ คือแบบแถวยาวมากกะเวลาไว้เลยว่าต้องประมาณ30 นาทีอะสำหรับใครที่จะเดินทางไปประเทศที่จะต้องตรวจพาสปอร์ตวีซ่าของตุรกีอะจากเยอรมันไปอะThis is our first flight sitting together right Yeah. No, because of you it's not first. Oh when is first to Lille I think so. We also even had second, no? when Uh, I don't know. Yeah, this couple cannot remember anything. He seems so sleepy. Let him sleep. Yeah, it's like